Sound Setting เราต้องเรียนตามตรงว่าการลง เลือก ในทรัพยากรมนุษย์เนี่ย มันจะมีให้เลือกว่าจะเป็นสปีกเกอร์จากบลูทูธ SRX หรือว่าจะเอาตัวนี้งั้นพี่เอาตัวนี้นะ สร้าง ปึ๊บ infrastructure ให้กับประเทศแต่อันนี้คือมนุษย์เลยนะทรัพยากร อย่างนี้นะ ประเทศ เลือกแล้วไฮเดฟเปิดเสร็จพี่ก็ ถ้าตกปีละประมาณ100,000 ล้านบาท พี่ก็ 120,000 ล้านบาทต่อปีเนี่ยถือว่าเป็นสัดส่วนที่เล็ก พับได้เลย และจากวันนี้ไปอีก ทีนี้พี่ก็มาลองเล่นคาราโอเกะ จากการเติบโตของงบประมาณนะคะมันก็ แค่นี้นะ GDP ไม่มีปัญหาแล้วเราดูแลเรื่องภาระการคลังเรียบร้อยหมดงบลงทุนที่เราสามารถจะลดลงมาได้เนี่ยก็คือ ดูตรงคลิกขวา แนวทางของ PPP ตัวเลือกการตั้งค่า ทำไปบ้างแล้วว่าเราจะสานต่อ2 ปีที่ผ่านมา อุปกรณ์เสียง ช่วยลดภาระงบประมาณ ตอนเนี้ยแล้วพี่ก็ต้องเลือกตัวนี้ด้วย เป็นสปีกเกอร์เรียลเทค อ๋อต้องเลือกทั้งสองที่ แล้วก็โอเค ทั้งของ Windows เองแล้วของ Extreme ทีนี้ก็นี่หูฟังออกกันนะแจ็คนี้เลยเดียวเลยนะสีเขียวเลยนะ โอเค พี่เข้ามิกเซอร์ได้เลย คือให้มันตรงกันอ่ะคือที่ตัว Windows สมมติพี่เลือกเป็น แล้วเสียงที่ High Definition Realtek High Definition เสียงที่บลูทูธมันก็จะหายไปเองอัตโนมัติ มันก็หายไปเอง แค่เนี้ยนะ ใช่เนี่ย แต่ว่าต้องให้เลือก2ที่แค่นั้นเอง แต่เลือก2ที่ ถ้าเลือกที่เดียวไม่ได้ ไม่ได้ครับผมมันจะขัดแย้งกันเอง ถ้าเลือกที่เดียวกรณีที่เราจะแยกอย่างที่โตบอกใช่ป่ะ YouTube ออกบลูทูธ อันนี้ก็คือ แล้วก็ ทั้งสองอย่างเลย ไอเอ็กคาราโอเกะออกหูฟังออกแบบมีสาย อันนี้ก็ทำได้เหมือนกัน ใช่ แล้วแต่เราจะเลือก แล้วเราจะเลือกที่ออกที่ไหนแต่ถ้าเกิดพี่คือต้องให้เลือก2ที่เลย ให้เลือกเหมือนกันทั้ง2ที่ ใช่ ต้องการอย่างนี้ เลือกที่ตัวตั้งค่าของ Windows แล้วก็มาเลือกที่ตั้งค่าของคาราโอเกะให้มัน แค่นั้นนะ ใช่จะให้มันออกที่บลูทูธหรืออย่างที่ Realtek High Definition แค่นั้นเองตัวนี้มันเป็นออโต้ ตกลงว่าไอ้ที่ว่าให้ตั้งเป็นออโต้มันก็ใช้ไม่ได้ใช่ไหมใช้ได้เฉพาะในส่วนของ Windows ใช่ แต่ว่าในExtreme Karaoke มันเราต้องเข้าไปเลือกมัน เอาไปเลือกเอา มันจะไม่ออโต้ให้ ใช่ให้ไปตามกัน โอเคเมาส์ออโต้ให้เฉพาะ Windows ครับ โอเคจบแค่นี้